สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อฟุตบอลนี่ฮะจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกพอดีครับก็เลยอยากมาพูดถึงแฟชั่นของเสื้อบอลซะหน่อยจะมาจัดอันดับครับเสื้อบอลทีมชาติในฟุตบอลโลก 2026 ปีนี้เนี่ยเสื้อของทีมไหนที่ผมมองว่าสวยที่สุดนะฮะจะวัดจากแฟชั่นเป็นหลักละกันเสื้อบอลที่คิดว่าเอามาแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วมันสวยดูดีรวมไปถึงดีไซน์การออกแบบที่มาแรงบันดาลใจของแต่ละชุดที่ผมเลือกมาเนี่ยมันมีความน่าสนใจแล้วก็รวมไปถึงน่าซื้อน่าเก็บด้วยเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีเสื้อบอลใส่เชียร์สักทีมนึงในฟุตบอลโลกครั้งนี้ฮะก็เดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะว่าผมเนี่ยจะชอบตัวไหนบ้างเนี่ยแหละข้างหลังผมนี่แหละมีอันดับ1อยู่แน่นอนเดี๋ยวผมจะมาไล่จากอันดับ10ก่อนละกันอันดับที่10เสื้อตัวเยือนครับของทีมชาติฝรั่งเศสจะออกเป็นสีเขียวแบบมิ้นท์หน่อยไอสีเขียวมิ้นท์ของเสื้อมันเป็นสีของตัวเทพีเสรีภาพเขาเรียกว่าสีเขียวคราบสนิมมันเป็นเสื้อที่ดีไซน์มาจากสายสัมพันธ์อันยาวนานของฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาครับฟุตบอลโลกปีนี้เนี่ยมันจัดขึ้นที่ทวีปอเมริกานะฮะมันก็เลยมีดีเทลอะไรพวกนี้มาด้วยเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเสื้อทีมชาติเป็นสีนี้เนาะแล้วก็รวมไปถึงสีของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยส่วนใหญ่เสื้อเยือนภาพจำของเราเนาะก็จะเป็นตัวสีขาวเนาะซึ่งปีนี้มาในสีเขียวมิ้นท์แล้วผมว่าตัวสีเขาทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยสายแต่งตัวก็เอาไปแต่งได้เนาะใครที่ชอบแต่งแบบสีสันหน่อยไม่ชอบแบบสีเรียบๆอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยสวยเลยน่าเก็บมากๆฮะแล้วก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างยูนิเซ็กเนาะผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับสำหรับอันนี้ผมยกให้เป็นอันดับ10ครับเสื้อทีมชาติของบอลโลก 2026 ครับผมโอเคอันดับต่อไปครับอันดับที่9อันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าเป็นทีมที่ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรในฟุตบอลโลกด้วยแต่ผมดูแล้วเสื้อปีนี้เขาทำค่อนข้างสวยแล้วก็ถือว่าโดดเด่นนั่นก็คือเสื้อของทีมชาติซาอุดิอาระเบียฮะหรือว่าทีมซาอุซึ่งปีนี้อาดิดาสเขาก็ทำมาให้เนาะก็ดีไซน์ผมว่ามันค่อนข้างมีความคลาสสิกแล้วก็สีเขียวเนี่ยผมว่ามันเป็นสีเขียวที่สวยใครเอาไปแต่งผมว่ามันก็จะมีความโดดเด่นมันจะเป็นเขียวคนละเฉดกับเขียวฝรั่งเศสมีเนาะอันนี้มันจะเป็นเขียวแบบเขียวเข้มมรกตแล้วเขาก็จะมีแทรกลวดลายที่เป็นเหมือนลายประตูพื้นบ้านของประเทศซาอุครับเป็นเหมือนศิลปะพื้นบ้านอะไรพวกนี้เขาเอามาใส่ในเสื้อด้วยดูแล้วมันก็สวยดีมันดูมีความแบบเป็นความโลคอลเนาะแต่มันก็มีความมินิมอลความแบบไม่ได้ใส่ยากขนาดนั้นใครที่ไม่มีทีมเชียร์อยากเชียร์ทีมเอเชียก็มีซาอุอีกทีมนะฮะเนาะทีมจากเอเชียนอกจากที่เรารู้จักกันอย่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นก็ซาอุก็เหมือนไปบอลโลกอยู่บ่อยครั้งอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็มีแบบล็อกถล่มเนาะมีชนะอาร์เจนไปชนะแชมป์โลกเป็นทีมเดียวที่ชนะแชมป์โลกในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วนะก็เดี๋ยวรอดูปีนี้ครับว่าซาอุจะมีที่เด็ดอะไรเนาะแต่ว่าเสื้อปีนี้ผมว่าสวยฮะให้อันดับ9ครับผมโอเคต่อไปมาที่อันดับ8ครับอันนี้มาถึงในฝั่งของทีมที่เป็นเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกาเนาะเขาเป็นเจ้าภาพร่วมนะฮะปีนี้ผมคิดว่าเสื้อเขาค่อนข้างสวยเลยทั้งเสื้อเหย้าแล้วก็เสื้อเยือนแต่ว่าอันดับ8เนี่ยผมจะให้เป็นตัวเสื้อเยือนก่อนละกันที่เขาเป็นตัวสีดำซึ่งเป็นสีดำแล้วเขาก็จะมีลายแบบเป็นดาวครับซ่อนอยู่ข้างในมันเป็นเท็กเจอร์ที่แบบมันเรียบแต่มันมีอะไรแล้วแบบมันสวยมากเนาะสีดำเนี่ยใส่ค่อนข้างง่ายเลยแต่ว่าผมชอบในความง่ายแต่ว่ามันยังมีดีเทลอะไรซ่อนอยู่จริงๆตัวเนี้ยผมลังเลอยู่มันจะมีสีเรียบๆอย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งของทีมชาตินอร์เวย์เนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเรียบไปหน่อยพอมาเจอตัวเสื้อเยือนของทีมชาติอเมริกาเนี่ยมันก็มีดาวมีเท็กเจอร์มีดีเทลที่มันซ่อนอยู่ฮะก็เลยให้เป็นอันดับที่8ส่วนอันดับที่7ให้ติดกันไปเลยแล้วกันเนาะเป็นเสื้อเหย้าของทีมชาติอเมริกาครับอันนี้ก็จะมาเป็นสีธงชาติเลยแต่เขาจะมาเป็นลายแบบเป็นธงชาติแบบพิวๆเป็นลายคลื่นเนาะอันนี้ดีไซน์มาสวยดีสวยมากเลยแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างโดดเด่นขาวแดงเนาะเอามาแต่งตัวผมว่าโอเคเลยตัวนี้ครับเขาได้แรงบันดาลใจเนาะมาจากเสื้อชุดแข่งในปี 1994 แล้วก็ปี 2012 ครับของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนาะผมว่าปีนี้เสื้อฟุตบอลของแต่ละทีมจะมีความนอสตาเจียเนาะถึงชุดเก่าๆแล้วก็ดึงแรงบันดาลใจครับออกมาก็มาเป็นเสื้อทีมชาติอเมริกาครับตัวนี้สวยมากๆเลยโอเคต่อไปอันดับที่6มาที่ทีมใหญ่ใช่ไหมทีมยักษ์ใหญ่ที่มีดีกรีลุ้นแชมป์อีก1ทีมนั่นก็คือทีมชาติสเปนฮะแต่ว่าจะเป็นตัวเยือนที่ผมมองว่ามันสวยมากๆเลยโดยตัวนี้ครับเขาบอกว่าลวดลายบนเสื้อครับที่มันซ่อนอยู่ได้รับแรงบันดาลใจจากวรรณกรรมคลาสสิกและหน้ากระดาษหนังสือเก่าของสเปนแต่ละชาติจะเห็นว่าเวลาเขาออกแบบเสื้อทีมชาติเขาจะแทรกเนี่ยความเป็นสตอรี่ของแต่ละประเทศลงไปแต่ว่าตัวนี้นอกเหนือจากเรื่องสตอรี่และเรื่องโทนสีผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยเขาเลือกสีมาได้แบบดีมากๆใครที่เป็นสายแต่งเสื้อบอลแบบแนวแบบวินเทจหน่อยนะที่แบบใส่พอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเสื้อตัวนี้เหมาะมากๆเลยมันจะให้ฟีลแบบย้อนยุคหน่อยแล้วก็เสื้อเยือนของ Adidas ปีนี้เขาจะทำเป็นเอาโลโก้เก่าของ Adidas มาทำเนาะมันยิ่งทำให้เสื้อเนี่ยดูมีความวินเทจยิ่งขึ้นอีกผมว่าสเปนเสื้อเยือนตัวนี้สวยมากสายแต่งตัวไม่ควรพลาดเลยน่าเก็บแฮะส่วนเสื้อเหย้าผมว่าก็ยังเป็นมาตรฐานเนาะเวลาพวกทีมใหญ่ๆครับเสื้อเหย้ามันจะเล่นอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่กล้าเล่นเยอะหรือว่ามันมีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าแต่เนี่ยมันจะมาปล่อยของพวกเสื้อเยือนกันเยอะอันนี้ก็ให้เป็นสเปนครับอันดับที่6มาถึงอันดับที่5กันนะครับอันดับที่5อันนี้ก็ทีมยักษ์ใหญ่เช่นกันแต่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ช่วงหลังอาจจะเงียบๆไปบ้างเนาะยังไม่ค่อยตื่นแต่ปีนี้ผมถือว่าก็น่ากลัวเหมือนกันนั่นก็คือทีมชาติบราซิลฮะโดยผมจะให้เป็นตัวเยือนเช่นกันเนาะนั่นก็คือตัวนี้เลยสีน้ำเงินจะเป็น Nike แล้วก็ทำกับจอร์แดนเป็นเสื้อทีมชาติตัวแรกที่จอร์แดนกับ Nike นะฮะทำขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่เราเห็นจอร์แดนบนเสื้อบอลเนี่ยก็จะเป็นสโมสรอย่างปารีสเนาะที่เขามีทำออกมาแต่อันนี้ทีมชาติตัวแรกเลยของบราซิลทำให้ผมมองว่ามันน่าเก็บและสี
มันก็ใส่ง่ายครับเป็นน้ำเงินดำๆเข้มๆหน่อยโดยไอ้ลายเนี่ยมันเป็นลายมาจากพวกสัตว์กบพิษของบราซิลครับในป่าอเมซอนคือผมว่าอันนี้น่าเก็บด้วยทั้งดีไซน์แล้วก็ด้วยความเป็นสตอรี่เนาะมันเป็นจอร์แดนกับทีมชาติตัวแรกครับใครที่เชียร์ทีมชาติบราซิลก็เก็บไว้ผมว่าน่าจะไม่ผิดหวังเนาะส่วนตัวเหย้านี่ผมก็มีแขวนไว้อยู่ตรงนั้นเป็นสีเหลืองซึ่งตัวเหย้าผมคิดว่ามันก็ยังเรียกได้ว่าอย่างที่ผมบอกแหละเมื่อกี้ว่าพอเป็นเสื้อเหย้าครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะเนี่ยเสื้อเหย้าเขาก็จะเป็นสีเหลืองตามที่เราคุ้นเนี่ยเหลืองเขียวเนาะของบราซิลแต่พอเป็นเสื้อเยือนมันเป็นสีน้ำเงินดำด้วยเป็นลายแบบสัตว์อเมซอนแล้วก็ด้วยความเป็นจอร์แดนด้วยสวยเช่นกันอันนี้ผมมีใส่ถ่ายรูปใน IG ไปแล้วด้วยเพื่อใครตามไปดูกันได้อันนี้ก็เป็นอันดับ5ครับบราซิลชุดเยือนจอร์แดนครับผมซึ่งปีนี้ผมก็แอบเชียร์บราซิลอยู่มีเสื้อครบเลยทั้งเย้าทั้งเยือนเพราะว่ามีนักเตะแมนยูอยู่หลายคนมีคาเซมิโลมีคุณย่าที่แบบปีนี้เขาฟอร์มดีก็เลยอยากเชียร์ไปยังทีมชาติด้วยแล้วก็บราซิลช่วงหลังก็เงียบๆไปเนาะอย่างที่หลายคนรู้มันก็เลยแบบอยากเอาใจช่วยอยากให้บราซิลแบบกลับมาแบบแข็งแกร่งอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยฟุตบอลทีมชาติมันจะได้มีคู่แข่งที่มันเยอะขึ้นต่อมากันที่อันดับที่4อันดับนี้ผมว่าเซอร์ไพรส์หลายคนแน่นอนเพราะว่าเป็นทีมชาติที่เพิ่งเคยมาเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยโดยเป็นชาติที่เล็กที่สุดฮะคูราซาวเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดประมาณ 150,000 คนเท่านั้นเองแต่ว่าได้มาเล่นฟุตบอลโลกแล้วฮะสุดยอดมากๆแล้วก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่น้อยที่สุดด้วยแซงไอซ์แลนด์ไปเนาะแค่สตอรี่ก็น่าสนใจแล้วมาดูดีไซน์ผมบอกเลยว่าโหน่าเก็บมากสีสวยเป็นสีเหลืองที่สวยแล้วก็มีความวินเทจอีกแล้วเนาะ Adidas ปีนี้นะฮะโดยสีเหลืองเนี่ยมาจากสถาปัตยกรรมของเมืองวิลเลมสตัดเหมือนเป็นสีของอาคารบ้านเรือนของประเทศเขาฮะสีมันจะออกแบบมีความสดใสประมาณนี้ก็เลยเอามาทำเป็นเสื้อเหยือนแล้วก็พวกแถบสีบนไหล่ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิตวิญญาณเนาะที่มีชื่อว่าของเกาะในแถบทะเลแคริบเบียนและบรรยากาศยามพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ใช้โลโก้เรโทรฮะของ Adidas เช่นกันสวยมากๆเลยอันนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันมันเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกครั้งนี้เลยเนาะสำหรับประเทศคูราซาวแล้วก็สีดีไซน์ผมมองว่าสวยอันนี้เรียกได้ว่าครบทั้งสตอรี่ครบทั้งดีไซน์แล้วก็เรื่องแฟชั่นด้วยนะฮะสำหรับเสื้อยืดของคูราซาวเนาะใครที่ชอบก็ตามไปกดกันได้ครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะคูราซาวเนี่ยเขาจะได้ไปไกลแค่ไหนฮะในฟุตบอลโลกครั้งแรกของประวัติศาสตร์ฮะมาที่อันดับ3ก็เลยตอนแรกเหมือนจะเฉยๆนะว่าเป็นของจริงแล้วก็เห็นคนใส่แล้วแบบโอ้สวยนั่นก็คือเสื้อตัวเยือนฮะของทีมชาติญี่ปุ่นที่เป็นสีขาวแล้วก็มีขีดเส้นเล็กๆฮะมันจะออกเป็นสีขาวแบบเอาไว้หน่อยไม่ได้ขาวแบบขาวไปเลยโดยไอ้เส้นเนี่ยที่อยู่บนเสื้อครับจะเป็นเส้นแนวตั้ง12สีซึ่งเป็นตัวแทนของนักเตะ11คนและหัวใจของครอบครัวฟุตบอลญี่ปุ่นนี่เขามีแบบสตอรี่แล้วก็เป็นของ Adidas ที่เป็นฟิลเรโทรเหมือนกันซึ่ง Adidas ชุดเยือนปีนี้ผมบอกเลยว่าสวยหลายทีมมากสายแฟชั่นแต่งตัวเนี่ยน่าจะชอบกันผมยังไม่มีเนาะแต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีเพิ่มในคอลเลคชันแน่ๆเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวออกมาได้ไม่นานส่วนตัวผมว่าคิดว่าอาจจะรอตัวแขนยาวด้วยเหมือนตอนนี้ที่เข้าไทยจะมีแต่ตัวแขนสั้นบอกเลยสวยมากๆแต่งตัวง่ายด้วยเนาะสีนี้มันใส่กับเสื้อผ้าแมทช์ได้ง่ายแล้วก็คอมันจะเป็นคอวีที่แบบไม่ได้คอวีกว้างขนาดนั้นผมว่าอันนี้สวยดีส่วนใหญ่เวลาเสื้อบอลเวลาทำคอวีเขาจะชอบทำคอมากว้างเกินเนาะผมว่าเสื้อญี่ปุ่นตัวนี้มันกระชับแล้วมันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างโอเคในการแต่งตัวฮะไม่รู้สึกว่าคอกว้างจนเกินไปเนาะสวยเลยตัวนี้สวยเลยเห็นอินฟูคนญี่ปุ่นใส่แล้วแบบโอ้สวยแม่อันดับ3ครับของเสื้อฟุตบอล World Cup 2026เนาะที่ผมชอบในปีนี้นะฮะต่อไปครับอันดับที่2ก็ยังอยู่กับทีมชาติญี่ปุ่นเช่นกันนั่นก็คือตัวนี้เลยผมมีใส่ถ่ายรูปลงใน IG แล้วเราก็กดไลค์เยอะมากหนึ่งในเสื้อเหย้าที่ผมว่าสวยแล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างดีเลยซึ่งดีไซน์ตัวนี้มันก็คือคอนเซปต์ฮอริซอนจะเป็นขีดโค้งเนี่ยเขาหมายถึงเส้นขอบฟ้าที่ท้องฟ้ากับน้ำทะเลครับมันมาบรรจบกันเนาะมันก็สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นเนาะเขาเป็นเกาะมันก็จะเห็นภาพเนี่ยเป็นเหมือนภาพจำของญี่ปุ่นไปแล้วดีไซน์ผมว่ามันเป็นน้อยแต่มากสำหรับผมนะผมมองว่าตัวนี้สวยกว่าญี่ปุ่นครั้งที่แล้วที่ทำกับ Y3 ซะอีกตอน Y3 มันดูในรูปดูตามสื่อเหมือนจะสวยแต่พอไปดูของจริงผมว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่อันเนี้ยสวยจริงเนาะใส่แต่งตัวผมว่าง่ายด้วยไม่ได้ยากเลยสีมันมาแบบสวยอยู่แล้วทีมชาติญี่ปุ่นปีนี้ครับถือว่าเป็นทีมที่ผมเชียร์ทีมนึงเลยแล้วก็เสื้อเนี่ยดีทั้ง2ชุดเลยเนาะทั้งเย้าทั้งเยือนเลยได้อันดับ2ไหมครับตัวนี้เนาะแล้วก็อันดับ3เป็นตัวเยือนสาเหตุที่ให้ตัวนี้อันดับสูงกว่าตัวเยือนเนาะอย่างที่ผมบอกว่าพอเป็นเสื้อเหย้าครับดีไซน์มันค่อนข้างบังคับนิดนึงมันน่าจะต้องมีฟิกสีที่เป็นสีประจำของแต่ละประเทศอยู่แล้วฮะซึ่งญี่ปุ่นเขาเนี่ยเอาเส้นมาแล้วก็คอนเซปต์มันมีความแบบน้อยแต่มากใช้คำนี้ดีกว่าผมก็เลยชอบจริงๆตัวเยือนก็น้อยแต่มากเช่นกันแต่ว่าพอมันเป็นตัวเยือนครับมันเหมือนจะมีอิสระในการได้ออกแบบมากกว่าก็เลยให้ตัวนี้เป็นอันดับ2เพราะว่าคิดว่าความยาก
ในการออกแบบซึ่งทำออกมาได้ดีมันเฉือนกันตรงนี้แหละปีนี้ผมว่าเชียร์ญี่ปุ่นด้วยอยากให้ไปถึงแชมป์โลกผมว่าเขามีศักยภาพอยู่นะฟอร์มค่อนข้างดีเลยอุ่นเครื่องมาเนี่ยโหเจอทีมยุโรปทีมอเมริกาใต้ก็เก็บมาหมดไม่มีแพ้เลยโหฟอร์มแบบโหดมากเดี๋ยวรอดูในทัวร์นาเมนต์จริงฮะว่าจะโหดเหมือนตอนอุ่นเครื่องหรือเปล่าเนาะญี่ปุ่นก็เชียร์ครับเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นก็หวังว่าไปให้ถึงแชมป์นะฮะเขาแบบพัฒนาไปไกลมากจริงเอาง่ายนักเตะทีมชาติเขาเนี่ยไปเล่นยุโรปกันแทบจะทั้งทีมอยู่แล้วอ่ะน่าซื้อครับน้องญี่ปุ่นปีนี้น่าเก็บทั้ง2ตัวเลยทั้งเย้าทั้งเยือนใครที่เชียร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดปีนี้เสื้อสวยจริงโอเคต่อไปครับอันดับ1เสื้อบอลเนาะในฟุตบอลโลก2026นะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นเสื้อทีมชาติเยอรมันดอกจันไว้ด้วยว่าต้องแขนยาวด้วยนะตัวนี้ผมชอบแขนยาวอยากได้แขนยาวตั้งแต่เห็นนิกวอเตอร์มาเดอร์ใส่โหเจ้านิกเนี่ยเขาเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วเขาใส่แล้วมันเขาเท่ว่ะแขนยาวมันเป็นดีไซน์ที่อาจจะคุ้นตานะสำหรับเสื้อเยอรมันปีนี้แต่ว่าก็มีสตอรี่ที่น่าสนใจน่าเก็บอยู่จนได้มาอันดับ1เนี่ยเพราะว่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เยอรมันเขาทำกับ Adidas แล้วก็ในส่วนของทีมชาติเนี่ยฟอร์มก็มีลุ้นถึงแชมป์ได้เลยฮะสำหรับฟุตบอลโลกครั้งนี้เสื้อเนี่ยมันดีไซน์เรียบก็จริงแต่ว่าไอ้ความเรียบแบบนี้ทำให้สวยตอนคิดมันไม่ได้ง่ายเนาะมันจะเป็นการผสมผสานระหว่างชุดแชมป์โลกเนาะปี 90 แล้วก็ชุดแชมป์โลกปี 2014 ครับเอาที่เคยได้แชมป์โลก2ตัวเนี่ยมารวมกันเป็นชุดนี้ก็ถ้าชุดนี้ได้แชมป์โลกอีกปีก็โอ้โหถือว่ายิ่งเป็นประวัติศาสตร์เข้าไปอีกสำหรับเสื้อบอลเยอรมันปีนี้นะฮะน่าเก็บมากๆดีไซน์สวยมากใส่ถ่ายรูปแต่งตัวแล้วรู้สึกว่ามันเด่นดีมันดูป๊อปอัพขึ้นมากว่าเสื้ออื่นๆเนาะเสื้อทั่วไปคือมันมีความขาวแต่ว่าไอ้สีดำแดงแล้วก็เหลืองของธงชาติเยอรมันเนี่ยมันเด่นขึ้นมาจริงๆบนพื้นขาวสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆฮะอันนี้ก็เลยให้เป็นอันดับ1แล้วก็เหตุผลนะครับญี่ปุ่นตัวย่อเมื่อกี้แหละความเป็นเสื้อตัวย่อเนาะมันจะมีความฟิกอะไรบางอย่างไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็พอมันทำออกมาได้ถึงแล้วก็สวยเนี่ยมันก็เลยแบบจะได้คะแนนจากผมไปได้ง่ายมากๆก็นี่ฮะเรียบร้อย10อันดับเสื้อบอลที่สวยที่สุดฮะในฟุตบอลโลก2026จริงๆเสื้อบอลโลกปีนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะนั่นก็คือเสื้อทีมชาติอุรุกวัยเขาเป็นเสื้อยืดดีไซน์แบบชุดเกราะซุปเปอร์ฮีโร่อะไรทุกอย่างแต่ตัวนั้นมันเด่นในความเป็นตัวเสื้อเป็นลายแล้วมันดูแปลกตาแต่ว่าสำหรับผมนะในการเอามาแต่งตัวผมว่ามันยังแอบยากอยู่นิดนึงสำหรับผมมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมถนัดเท่าไหร่ด้วยก็เลยไม่ได้เอามาติดในนี้แต่ถ้าถามถึงความแบบโดดเด่นแปลกใหม่ว่าตัวนั้นก็น่าสนใจแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมที่ไม่ได้พูดถึงเนาะจริงๆก็สวยเยอะฮะปีนี้ใครที่มีทีมอื่นที่น่าสนใจก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับอันดับไหนหรือว่ามีตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดไปเนาะแล้วก็มันสวยเลยมาคอมเมนต์กันได้ขอให้ดูบอลกันให้สนุกครับผมแล้วก็แต่งตัวเสื้อบอลครับผมก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่เสื้อบอลอยู่แม้มันจะมีดราม่าอยู่บ่อยๆผมก็ไม่เข้าใจว่าคนใส่เสื้อบอลเนี่ยไปเที่ยวมันจะดราม่าตรงไหนเนาะเสื้อมันสวยขนาดนี้เขาดีไซน์ออกมาให้มันแฟชั่นแล้วในยุคนี้ครับมันไม่ควรจะมีดราม่าเรื่องนี้แล้วเนาะยกเว้นว่าใส่ไปแล้วมันผิดกาลเทศะอันนั้นมันก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ก็ใส่ไปเที่ยวทั่วไปมันไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็ยอมรับความหลากหลายทางแฟชั่นกันหน่อยเนาะขอให้ทุกคนแต่งตัวให้สนุกครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ